ช้าตรู่ดวงอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นแนวเขาสาดแสงสีทองอบอุ่นลงมาบนป่าเขียวขจีทูเทียนเดินคนเดียวเลียบลำธารเล็กๆเท้าเปลือยลุยลงไปในสายน้ำใสแจ๋วเธอก้มตัวค่อยๆเก็บปูและหอยที่เกาะแน่นใต้โคนมือที่ชินกับงานนี้แล้วจึงไม่ลังเลเลยตั้งแต่ออกจากบ้านสามีชีวิตของเธอแม้ยากลำบากแต่ก็สงบกว่าเดิมไม่มีการดุด่าอีกต่อไปไม่มีการบังคับจากใครเธอเป็นอิสระและเป็นนายของชีวิตตัวเองหลังจากเก็บหอยเต็มตะกร้าทูทีเทียนออกจากลำธารเดินเลาะตามขอบป่าเมื่อเห็นแอ่งน้ำใสสะท้อนท้องฟ้าคลื่นน้ำเล็กๆกระเพื่อมเธอหยุดพักทั้งวันเปื้อนโคลนเธอตัดสินใจอาบน้ำเพื่อความสดชื่นถอดผ้าคลุมศีรษะทูเทียนนั่งลงริมลำธารตักน้ำเย็นหลังหน้าเธอปล่อยผมยาวใช้มือลูบเบาๆปล่อยให้น้ำลำธารฉลางฝุ่นลมพัดเบาๆพัดกลิ่นของดินฟ้าและต้นหญ้ามาเธอหลับตาดื่มด่ำกับช่วงเวลาเงียบสงบที่หายากท่ามกลางวันคืนที่ต้องดิ้นรนหลังจากซักผ้าเสร็จเธอกลับไปที่ถ้ำของตัวเองระหว่างทางเสียงนกร้องดังก้องในพุ่มไม้แสงแดดลอดผ่านใบไม้สร้างแสงระยิบระยับบนพื้นดินในขณะเดียวกันที่บ้านของซีโอท้วนคุณยายทูบแม่ของเขากำลังนั่งทำงานในห้องนั่งเล่นแม้จะอายุมากแล้วแต่เธอยังจริงจังกับงานช่วยจัดการเรื่องการเงินบางส่วนในโปรเจกต์ของลูกชายประตูเปิดออกดินน้องสาวของตนเดินเข้ามาพร้อมกล่องของขวัญเล็กๆในมือเธอยิ้มกว้างยื่นของขวัญให้แม่คะหนูมีของขวัญให้แม่ค่ะคุณยายตู่ยิ้มรับกล่องของขวัญมาหนูเอาใจใส่แม่ตลอดเลยเป็นเด็กดีจริงๆแม่ลูกนั่งลงบนโซฟาคุยกันอย่างสนุกสนานครู่ต่อมาประตูเปิดอีกครั้งคราวนี้เป็นทวันเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวใบหน้ายังมีร่องรอยความเหนื่อยล้าจากเช้าที่วุ่นวายผมกลับมาแล้วครับเขาพูดถอดหมวกนิรภัยวางลงบนโต๊ะลินวิ่งมาด้วยความตื่นเต้นพี่ชายวันนี้พี่กลับมาเร็วหรอไม่เชิงหรอกแค่เที่ยงนี้มีเวลานิดหน่อยเลยกลับมากินข้าวกับแม่และน้องคุณยายทูมองลูกชายสายตาเต็มไปด้วยความรักเธอรู้ว่างานของตวนเหนื่อยแค่ไหนเขาไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวทั้ง3 คนนั่งลงที่โต๊ะอาหารบรรยากาศครอบครัวอบอุ่นเต็มไปหมดในอีกที่หนึ่งทีอูเถียนอยู่ในถ้ำคนเดียวกินโจ๊กร้อนที่เพิ่งต้มอย่างเงียบๆหัวใจว่างเปล่าระหว่างความโดดเดี่ยวช่วงเที่ยงแดดจ้าสาดแสงจึดจ้าลงบนถนนดินครุขระทวนนั่งหลังพวงมาลัยขับรถพาลินไปที่ไซต์งานลินน้องสาวของเขานั่งข้างๆปากพูดไม่หยุดเล่าเรื่องที่เจอมาในวันนี้พี่ชายวันนี้หนูเจอเด็กผู้หญิงขายของน่ารักมากเลยหนูยังช่วยคุณยายคิดเงินด้วยนะต้วนยิ้มขับรถไปพร้อมฟังน้องจู่ๆบนถนนพวกเขาเห็นกลุ่มคนมุงกันอยู่รุมล้อมชายคนหนึ่งจากระยะไกลตวนจำได้ว่าเป็นเชียนสามีเก่าของทูเทียนที่กำลังถูกกลุ่มอันธพาลขวางทางแกกล้าจะนี่หรอเชียนสายร่างใหญ่คว้าคอเสื้อเทียนขณะที่คนอื่นๆยืนข่มขู่รอบๆเทียนมองไปรอบตัวเสียงสั่นฉันจะจ่ายขอเวลาอีกหน่อยทวนไม่รอช้าจอดรถข้างทางเดินลงมาสายตาเย็นชามองกลุ่มคนตรงหน้าเกิดอะไรขึ้นเขาถามเสียงทุ้มต่ำแต่ทรงพลังอันธพาลคนหนึ่งหันมาขมวดคิ้วไม่ใช่เรื่องของแกยาเสือกตวนเดินเข้าไปอย่างสงบสายตาคมกริบเขาเป็นหนี้พวกแกเท่าไหร่หัวหน้ากลุ่มหรี่ตามองตวนรู้ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาไม่เยอะแค่ไม่กี่10 ล้านถ้าวันนี้ไม่จ่ายอย่าหวังจะได้อยู่นิ่งๆทวงคิดครู่หนึ่งแล้วหยิบโทรศัพท์สั่งโอนเงินหลังยืนยันว่าเงินเข้ากลุ่มอันธพาลมองชีนอีกครั้งแล้วเดินจากไปจีแอนถอนหายใจมองทวนด้วยความงุนงงขอบคุณแต่ทำไมถึงช่วยผมทวนตอบเย็นๆผมไม่ได้ช่วยคุณผมแค่ไม่อยากให้มีเรื่องวุ่นวายที่นี่พูดจบทวนเดินกลับไปที่รถขับต่อไปยังถ้ำของทูเทียนตอนนั้นทียูเทียนกำลังเดินกลับถ้ำแล้วเห็นเทียนยืนอยู่หน้ากระท่อมเขายิ้มฝืดเสียงหวาน
ที่นันมาหาเธออันรู้ว่าตัวเองผิดแล้วกลับบ้านเถอะอันจะเปลี่ยนแปลงตู้เทียนกำมือแน่นแกยังมีหน้ามาที่นี่อีกเหรอหลังจากทุกอย่างที่แกทำกับฉันเชียนยิ้มแห้งๆเดินเข้าใกล้แต่ขณะนั้นตวนและลินปรากฏตัวเธอไม่ใช่เมียคุณอีกแล้วอย่ารบกวนเธอตวนพูดด้วยน้ำเสียงเข้มชิฮันมองทวนสายตาคล้ำลงแต่สุดท้ายก็เดินจากไปทูทินถอนหายใจมองไปที่ตวนหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูกนี่เป็นครั้งแรกในรอบนานที่เธอรู้สึกว่ามีคนยืนข้างเธอจริงๆหลังจากชีนจากไปทูเทียนยังยืนนิ่งอยู่หน้าถ้ำสายตามองตามแผ่นหลังของชายที่เคยเป็นสามีแม้เธอจะปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแต่คำหวานของเขาก็ยังทำให้หัวใจเธอเจ็บแปลบไม่ใช่เพราะยังรักแต่เป็นเพราะความทรงจำอันขมขื่นในอดีตย้อนกลับมาเหมือนแผลที่ยังไม่หายสนิทตวนและลินยังยืนอยู่ที่นั่นลินพูดขึ้นเสียงเบาแต่จริงใจพี่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมทูเทียนสูดหายใจลึกสายหน้าเบาๆท่านไม่เป็นไรตวนมองเธอดวงตาเผยแววครุ่นคิดเขาเข้าใจว่าแผลในใจของเธอไม่อาจลบเลือนได้ในชั่วข้ามคืนแต่เขาไม่อยากบังคับให้เธอแซงเข้มแข็งในตอนที่อ่อนแอครู่ต่อมาตวนพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มถ้าคุณต้องการอะไรบอกมาได้เลยผมจะช่วยเท่าที่ทำได้ทูเทียนพยักหน้าแต่ยังคงรักษาระยะห่างเธอชินกับการดูแลตัวเองทุกอย่างไม่เคยคิดว่าจะมีใครยินดีช่วยเธอโดยไม่มีเงื่อนไขหลังจากทั้งสองจากไปทูเทียนเดินเงียบๆออกไปยังถนนเล็กหน้าถ้ำหัวใจเธอหนักอึ้งน้ำตาคลอแต่เธอพยายามกลั้นไว้ไม่อยากให้ตัวเองล้มลงเธอก้าวต่อไปหวังว่าลมที่พัดผ่านจะช่วยพัดพาความเศร้าออกไปบ้างขณะที่เธอนั่งอยู่ข้างทางหญิงชราผู้หนึ่งเดินผ่านมาเห็นเธอนั่งเหม่อเลยหยุดลงสาวน้อยมีอะไรให้เศร้าสินะทูเทียนเงยมองคุณยายสายตาเผยความประหลาดใจเธอพยายามยิ้มแต่ซ่อนความหม่นหมองไว้ไม่มิดเปล่าค่ะไม่มีอะไรคุณยายนั่งลงข้างๆเสียงนิ่งสงบดูเธอแล้วฉันนึกถึงตัวเองสมัยสาวๆเคยทนทุกข์มามากแต่สุดท้ายก็ผ่านมันมาได้ชีวิตนี้ถ้าไม่มีใครรักเราก็ต้องรักตัวเองคำพูดนั้นเหมือนมีดหลีดเบาๆที่หัวใจของทูเทียนเธอก้มหน้ามือทั้งสองกำแน่นครูต่อมาเธอลุกขึ้นโค้งคำนับขอบคุณคุณยายแล้วเดินเงียบๆกลับไปที่ถ้ำเมื่อถึงที่เธอก่อไฟวางหม้อโจ๊กใบเล็กบนเตาเปลวไฟลุกโชติช่วงแสงสะท้อนบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคิดของเธอเมื่อโจ๊กเริ่มเดือดทีนั่งกอดเข่ามองเปลวไฟที่เต้นระริกขณะที่ใจลอยอยู่ในความคิดสับสนเรื่องที่เพิ่งเกิดทำให้เธอทั้งเศร้าและรู้สึกน้อยใจเธอตักโจ๊กใส่ชามเป่าเบาๆแล้วยกขึ้นกินแต่เมื่อกลืนลงไปน้ำตาก็ไหลตามมาโดยไม่รู้ตัวเธอกินไปร้องไห้ไปไม่ใช่เพราะหิวไม่ใช่เพราะโจ๊กเข้มหรือจืดแต่เพราะหัวใจของเธอหนักหน่วงเกินกว่าจะรับไหวในห้องนั่งเล่นกว้างขวางของวิลล่าบ้านตวนคุณยายทูแม่ของทวนกำลังตั้งใจดูบัญชีการเงินลินน้องสาวของทวนเดินเข้ามาจากด้านนอกพร้อมรอยยิ้มสดใสมือถือโทรศัพท์และกล่องของขวัญเล็กๆทวางกล่องลงบนโต๊ะแล้วนั่งลงข้างแม่คะหนูมีเรื่องจะเล่าลินพูดอย่างตื่นเต้นแล้วเปิดโทรศัพท์ยื่นรูปภาพให้แม่ดูคุณยายทูเลิกคิ้วมองหน้าจอเธอชะงักเล็กน้อยก่อนจำได้ว่าเป็นทูเทียนสาวที่เคยเก็บเงินให้เธอครั้งก่อนนี้ไม่ใช่สาวที่ช่วยแม่วันก่อนเหรอคุณยายทูถามด้วยความแปลกใจลินหาพยักหน้ายิ้มเจ้าเล่ห์ใช่ค่ะแม่เธอชื่อทูเทียนเธอใช้ชีวิตยากลำบากมากแต่ซื่อสัตย์และขยันสุดๆเลยค่ะคุณยายทูครุ่นคิดครู่หนึ่งสายตาเผยแววไตรตรองสาวยากจนแต่ไม่โลภมีศักดิ์ศรีสูงไม่ใช่ทุกคนจะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นไม่นานเธอหันไปหาลินพูดเบาๆ
เราควรทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยเธอหลินพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นค่ะหนูก็คิดแบบนั้นงั้นแม่ไปเยี่ยมเธอกับหนูไหมคะไม่รอช้าคุณยายทูและลินช่วยกันเตรียมของขวัญเล็กๆน้อยๆรวมถึงข้าวสารอาหารแห้งและของใช้จำเป็นจากนั้นทั้งสองขึ้นรถมุ่งหน้าไปยังถ้ำที่ทูเทียนอาศัยอยู่เมื่อถึงที่ทูเทียนกำลังนั่งหน้าถ้ำสายตาครุ่นคิดมองไปไกลๆได้ยินเสียงฝีเท้าเธอเงยหน้าขึ้นชะงักเมื่อเห็นแม่และน้องสาวของทวนลิ้นยิ้มกว้างเดินเข้าไปก่อนสวัสดีพี่ทูเทียนค่ะวันนี้หนูกับแม่มาเยี่ยมพี่คุณยายทูพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มครั้งก่อนหนูช่วยยายวันนี้ยายเลยมาเยี่ยมหนูหน่อยแล้วก็เอาของมาให้ด้วยทูเทียนลุกขึ้นอย่างลนลานมองถุงของขวัญเต็มมือของทั้งสองเธอสายหน้าเสียงสุภาพขอบคุณค่ะแต่หนูรับของเยอะแบบนี้ไม่ได้คุณยายทูยิ้มสายตาอ่อนโยนไม่เป็นไรหรอกหนูนี่แค่น้ำใจเล็กๆคนดีสมควรได้รับสิ่งดีๆคืนลินไหนรีบยื่นถุงของขวัญให้ทูเทียนไม่ให้เธอปฏิเสธหลังจากคุยกันสักพักรู้สึกว่าไม่ควรปฏิเสธอีกทียูเทียนพยักหน้ารับไว้เพื่อตอบแทนเธอเดินเข้าไปในถ้ำหยิบผักป่าและบวบที่เธอปลูกเองมาห่ออย่างดีแล้วยื่นให้คุณยายทูหนูไม่มีอะไรเยอะแค่ผักกับบวบนี้อยากให้คุณยายรับไว้ให้หนูดีใจค่ะคุณยายทูมองของขวัญเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยน้ำใจนั้นหัวใจรู้สึกอบอุ่นเธอพยักหน้าเบาๆรับไว้ในใจรู้สึกซาบซึ้งบางทีสาวคนนี้อาจมีค่ามากกว่าที่เธอคิดไว้มากนักดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแสงแดดร้อนแรงสาดลงบนไซต์ก่อสร้างที่ทวนกำลังดูแลความคืบหน้างานแม้จะเป็น CEO ของบริษัทใหญ่แต่เขายังคงลงมาดูหน้างานด้วยตัวเองเสมอเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนเหงื่อผุดขึ้นบนหน้าผากตวนตั้งใจดูแบบแปลนฟังรายงานจากวิศวกรผู้จัดการคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้พูดด้วยความนอบน้อมพี่ตวนครับฐานรากฝั่งตะวันตกมีปัญหานิดหน่อยลินที่นี่ค่อนข้างอ่อนต้องเสริมความแข็งแรงเพิ่มเพื่อความปลอดภัยตวนพยักหน้าสายตาคมกริบดีงั้นให้ดำเนินการตามแผนเสริมฐานที่เสนอมาผมอยากให้ทุกอย่างมั่นคงก่อนไปขั้นต่อไปหลังจากตรวจดูส่วนอื่นๆอีกสักพักตวนขึ้นรถกลับบ้านระหว่างทางเขานึกถึงทูเทียนขึ้นมาไม่รู้วันนี้เธอเป็นยังไงบ้างคิดได้ดังนั้นเขาตัดสินใจแวะไปที่ถ้ำที่เธออาศัยอยู่ตวนจอดรถเดินลงมามองไปรอบๆกระท่อมชั่วคราวของทูเทียนยังตั้งอยู่แต่ข้างในเงียบเชียบไม่เห็นเธออยู่เขาขมวดคิ้วหัวใจรู้สึกกังวลเล็กน้อยเธอไปไหนเขาเดินเข้าไปใกล้มองเข้าไปในกระท่อมข้าวของยังเรียบร้อยแสดงว่าเธอยังไม่ทิ้งไปไหนแต่ชัดเจนว่าไม่มีคนอยู่รออยู่พักหนึ่งแต่ยังไม่เห็นวี่แววของทูทีเทียนทวนตัดสินใจขับรถกลับบ้านตอนนั้นที่วิลล่าบ้านตวนคุณยายทู่และหลินกำลังอยู่ในครัวเตรียมอาหารกลางวันหลินช่วยแม่ล้างผักอย่างคล่องแคล่วส่วนคุณยายทูต้มซุปไก่กลิ่นหอมฟุ้งแม่พี่ชายคงหิวแย่แล้ววันนี้แม่ทำอะไรคะซุปไก่ตุ๋นยาจีนเนื้อเคี่ยวไข่กับผักลวกทั้งหมดเป็นของโปรดพี่เขาคุณยายทูยิ้มขณะที่แม่ลูกคุยกันอย่างสนุกสนานทวนกลับถึงบ้านเขาเดินเข้ามาเห็นภาพคุ้นเคยหัวใจรู้สึกเบาขึ้นพี่ชายพี่กลับมาแล้วรีบไปล้างมือเลยข้าวใกล้เสิร์ฟแล้วลินวิ่งออกมาต้อนรับทวนยิ้มแต่ในใจยังติดอยู่กับเรื่องเมื่อครู่เมื่อทางครอบครัวนั่งลงที่โต๊ะคุณยายทูสังเกตว่าลูกชายดูเงียบๆเลยถามเป็นอะไรเหรอลูกวันนี้ที่ไซต์มีปัญหาอะไรหรือเปล่า Translate complete American Models ตวนสายหน้าไม่มีอะไรครับแม่แค่ตอนขากับผมแวะไปหาทูเทียนแต่ไม่เจอเธอเลยตวนนิ่งไปแต่ในใจยังไม่สงบทำไมเขาถึงห่วงเธอขนาดนี้มื้ออาหารดำเนินไปในบรรยากาศอบอุ่นของครอบครัวแต่ในมุมหนึ่งของหัวใจทวนภาพของทูทีเทียนยังคงวนเวียนไม่หายไปไหนnhiều mà chỉ lặng lẽ quan sát cô Tiểu Tụy như hiểu được nỗi đau mà cô đang gánh chịu.
Sau một hồi trầm tư, ông nhẹ nhàng hỏi: cô gái, có chuyện gì vậy? Sao cô lại ngồi khóc ở đây? Lời nói ấm áp ấy như thắp lên một tia hy vọng, khiến Tử Tiên gật đầu và đi theo ông. Người đàn ông dẫn cô đến gặp trưởng thôn, người đứng đầu làng với tấm lòng nhân hậu. Tại nhà trưởng thôn, ánh mắt cảm thông của ông dường như xoa dịu phần nào nỗi buồn của cô. Hiểu rõ sự phạt con dâu bị gia đình chồng đối xử bất công, trưởng thôn quyết định can thiệp vào vụ việc. Ông cùng Tử Tiên quay trở lại nhà Chiến, mong tìm được lối đi cho cô giữa bão tố của cuộc đời. Khi vừa bước vào, không khí lạnh lẽo và đầy căng thẳng bao trùm. Mẹ chồng của Tử Tiên, giọng chua ngoa và ánh mắt quắc lên tiếng khi miệt khi thấy cô trở lại. Cái nhà này không chứa chấp loại đàn bà như thế. Sự khinh miệt ấy mở đầu cho cuộc tranh cãi gay gắt. Trưởng thôn trấn an